สวัสดีครับเพื่อนๆครับมื้อนี้เจอกับยีหงคือเก่าครับเพื่อนๆครับมื้อนี้ยีหงพาเพื่อนๆเนาะครับเนาะมาหาของปลาครับเอาไปกินเมี่ยงเนาะครับเนาะกินกับป่นกับแก้วนี่ก็แซ่บครับเพื่อนๆครับหมักตำยานเนาะครับเนาะเพื่อนๆเนาะมันก็จะมีรสชาติฝาดๆจังน้อยครับเพื่อนๆครับกินเมี่ยงนี่แซ่บครับมาเบิ่งว่ายีหงได้บ่เนาะครับเนาะนี่ครับเพื่อนลักษณะลูกมันก็จะเป็นแบบนี้นะครับเนาะจะมีหยางครับเพื่อนครับ รสชาติมันก็จะฝาดๆเนาะครับเนาะฝาดๆกินกับแก้วบองกับแซ่บครับเนี่ยกินกินเมี่ยงเนาะครับเนาะกินเมี่ยงเชียมันก็จะเท้าขึ้นน้ำต้นไม้เนาะครับเนาะสูงโพดเอาไปถึงก็พอมีหมากอยู่เนาะครับเนาะหากบ่ดกครับเพื่อนๆบ่ดกพระเจ้าก็อาจจะเอาไปแล้วของสิเนาะครับเนาะ
ถ้าภูมิใจในละกาขอบคุณเพื่อนนะครับเนาะที่เข้ามารับชมช่องของยุ้ยหงมิวสิกนะครับเนาะโดยดีเสมอมานะครับเนาะคลิปนี้ก็ยุ้ยหงกับพาเพื่อนๆหัดทำงานเนาะครับเนาะไปกินเมี่ยงครับเพื่อนๆครับกินกับแก้วบองนะครับเนาะแซ่บครับเนี่ยเพื่อนๆครับอ่อนๆมันก็สิแซ่บเนี่ยแต่ว่าแก่ๆนี่ก็เขาก็ปอกเปลือกออกก่อนครับเพื่อนๆครับปอกเปลือกออกหายเตือนด้วยครับเตือนเห็นไหมครับนี่กำลังแซ่บครับนี่กำลังแซ่บงานนะครับเนาะขอบคุณเพื่อนๆครับผมที่เข้ามารับชมคลิปนี้นะครับเนาะคลิปนี้พี่หงขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับสวัสดีครับผม